สวัสดีครับมื้อนี้มีเมนูต้มยำแซ่บๆมาฝากครับพี่น้องเมนูต้มยำหมูเด้งแบบคีโตนะครับเฮ็ดง่ายๆจวดๆแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องใส่น้ำ300 ml แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับพี่น้องมื้อนี้มาครับพริกแกงต้มยำสูตรคีโตครับเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องปรุงเพิ่มครับพี่น้องพอแต่น้ำเริ่มเดือดเฮาก็สิมาตัดก้นถุงออกแล้วก็บีบเป็นก้อนนะครับพี่น้องหมูเด้งหลังจากนั้นเฮาก็รอให้มันสุกครับใส่เห็ดไปน้ำจักหน้อยหนึง ใส่พริกแห้งขัวไม่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็ใส่พริกขี้หนูสวนซอยผักชีฝรั่งซอยซ้ำนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมจวดครับ